วัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับนี่นี่ดูตอนนี้อยู่ที่เฮ้ยคืนนี้ไม่มีดาวเลยอ่ะอยู่ต่อจวมาถ่ายสลาเกตฮาร์ดครับยังไว้เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องไปเล่าเรื่องไปเอาท์ติ้งใครอยากทำอะไรอ่ะให้ทำเรื่องไปเอาท์ติ้งครั้งนี้ไปแค่คืนเดียวเองพี่หายเจ็บหัวยังเจ็บหัวตอนไหนนะพี่เตยังคุมตีมอไม้อยู่ เอ้ยไม่ได้คุมตีมยังไม่ได้ล้างหน้าเดี๋ยวล้างหน้าก่อนที่ล้างหน้านี้คือทุกคนยืมใช้หมดจะใครไปช่วยใช้หน่อยได้ไหมคือซื้อมาตอน11ซื้อมา10 อันแล้ว ใช้ไม่หมดอะไรนะถามว่าอะไรนะเอาใหม่อ่านอยากให้เอาติ้งสักอาทิตย์หนึ่งโอ้โหแค่วันเดียวไปวันเดียวกลับมาก็ต้องไปร้านนวดแล้วอาทิตย์หนึ่งตายพอดีเข้า ICU ทำรูปหัวใจหน่อยได้ครับพี่เตป้ากู้ให้เราตอบอาบน้ำยังกำลังจะอาบครับผมเจ็ดหน้ากันพรุ่งนี้นัดเช้าหายปวดตัวยังหายปวดตัวแล้วครับพี่เต้เห็นสั่งสีสิงผูยังเลยไหนอะต้องรีบถามนะเดี๋ยวไม่งั้นลืมนะถ้าใครกลัวพี่จิมยังไม่กลัวแล้วหน้าสดเลิศมากคุณขอบคุณครับพี่เต้กลับเข้าห้องได้ไหมพี่เต้มีกุญแจนะพี่จะกลับเข้าห้องไม่ได้แล้วครับพี่เต้พี่จูให้น้องมาร์คร้องเพลงอะไรให้ฟังครับไม่บอกหรอกเผื่อเป็นเพลงเผื่อเป็นเพลงที่เขาเอาไปใช้ทำอะไรหรือเปล่าสกอร์รอฮอปิดกล้องยังพรุ่งนี้เต้ไปถ่ายไงครับยังไม่ปิดเต้อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเล่าถึงเมนคนใหม่ให้ฟังหน่อยเมนใหม่เต็มเลยอะ ในเอาติ้งตอนที่โชว์อะบาร์โค้ดเป็นเมนใหม่ล่าสุดแบบน่าขำกับคือหมายถึงว่าขำเพราะว่ามันมันได้มันเอ็นดูแต่ว่าถ้าถามว่าความเก่งอะที่ความเต้นและร้องอะเฮ้ยบาร์โค้ดเก่งมากนะทุกคนคือเต้นเป็นไมเคิลแจ็คสันอย่างเงี้ยนะครับเก่งอะเฮ้ยแบบเก่งเลยอะร้องก็ดีแบบเป็นเมนใหม่แล้วก็ตอนไปดู Blush Blossom ก็เป็นได้เมนใหม่เป็นน้องฟอนต์เพราะเมนเก่าคือน้องบอนนี่กับน้องฟิล์ม
ไม่หมายว่าเมนของประมาณ3 ปีที่แล้วที่ดูทาง Twitter อะเป็นน้องบอลนี่กับน้องฟิล์มแล้วก็พอมาปีนี้มันดูด้วยตาเนื้อก็เพิ่มเมนวันนี้จูลองชอบแบบนี้แล้วรู้ไหมเอ้าอะไรอ่ะจริงปะเนี่ยก็ตอนแรกนางบอกว่าอะไรรู้ไหมบอกเต้วันนี้มาร์คลองชอบแบบนี้แล้วมาร์คลืมเนื้อเอ้านี่มันชอบมั่วนะโทษเดี๋ยวฟ้องมาร์คดีกว่าต้องบอกว่ามาร์คเป็นคนมาร์คลืมเนื้อเขาว่างี้เล่าเรื่องเป็นกับพี่ศักดิ์หน่อยพี่จะไปกัน รู้อย่างว่าพี่ศักดิ์คือใครอายุเท่าไหร่ขอดูก่อนดูขอดูวิกิแบบเริ่มเกิดมานานแล้วขณะที่แต่อยู่ในค่ายยังเพิ่มเองเลยใช่เอากันแดดออกไม่ค่อยมีอะไรหรอกเอ้ยเมื่อวานใครได้ดูเอ่อใครได้ดูชื่ออะไรนะมาเห่าเครื่องบินแบบอันคัดแบบในอันคัดแล้วบ้างครับหนุกไหมหนุกไหมคิดถึงพี่เต้คิดถึงเหมือนกันครับแต่ชื่อเป็นเรารักจูมากที่สุดในโลกเต้ซีเรื่องใหม่ของคุณสนุกคุณ ENN บอกว่าเต้พี่โตเขียวปีเฮ้ยทำไมถึงรู้อ่ะพี่นาวาสตอรี่น้องพี่ศักดิ์คือน้องกันทำไมถึงรู้อ่ะใครบอกอ่ะใครเป็นคนบอกพี่ศักดิ์คือน้องกันอ่ะเฮ้ยเก่งมากคือแต่ละคนอ่ะที่เราคุยนะเดี๋ยวค่อยเล่าในวงการในนี้นะในเจมนี่นะคือทุกคนจะมีร่างที่เป็นร่าง ร่างนี้กับร่างเคเหมือนคนเรามันนึกออกปะมันเป็นหลายวอลลัมคนเราแบบมันมีหลายโหมดในคนเดียวอ่ะก็จะเป็นน้องน้อยร่างเคเป็นน้อยกับร่างเมคือพี่สัตว์ร่างเท่ไงแต่ก่อนเรียกว่าพี่อัดเดี๋ยวเขาจะเรียกว่าพี่อัดนึกออกปะเนี่ยมันเป็นร่างแบบร่างเท่อะนึกออกปะเหมือนฟิลน้องลูกบุ๊กกับพี่เดชเงี้ยอ่ะว่ามันจะเป็นร่างซึ่งพี่ศักดิ์อะคือร่างนั้นของน้อยพี่เต้รู้ไหมครับพี่นี่จะบอกว่าเอาติ้งครั้งเนี้ยเราให้คร่าวๆอยู่กับเป็นฟิลมันเปลี่ยนย้ายโรงแรมใช่ไหมแล้วครั้งนี้เนี่ยเต้ก็ช่วงวันแรกที่ไปถึงมันมีวันเดียวนี่นะก็มีเดินพาเลทก่อนใช่ไหมตอนเดินพาเลทเนี่ยเต้ก็ไปนั่งคุยกับไปอยู่กับแก๊งอ่าป่านทิป่านทิตาป่านพีทแล้วก็ฟอนต์นั่งคุยกันนั่งคุยฟิลเกือบจะดีทอล์กแต่ยังไม่ได้ดีมากเพราะว่ามันเสียงดังแล้วก็ต้องไปช่วยนอตอเอาขโมยของเขาให้แบบว่าการเดินพาเลทครั้งเนี้ยเขาถ้าสมมติถ้าให้เตรียมมาแต่ละสีเตรียมมาก่อนอย่างเยอะอะอาจจะมีความแบบได้เปรียบเสียเปรียบกันมากใช่ไหมเขาก็เลยมีพร็อพที่เหมือนฟิลฮังเกอร์เกมทุกคนมีพร็อพมาอยู่ตรงกลางเป็นอันใหญ่ๆเป็นแบบว่าเขาเอาพร็อพส่วนกลางมาอยู่ตรงกลางอ่ะเหมือนในฮังเกอร์เกมที่มีอาวุธอ่ะแล้วก็1 2 3ให้ทุกแต่ละสีเอาพุ่งเข้าไปหยิบพร็อพมาให้ได้มากที่สุดใครมีพร็อพใครวิ่งไปหยิบเยอะก็ได้พร็อพเยอะหยิบน้อยก็ได้พร็อพน้อยเรานอต่อคาดหวังให้เตไปหยิบหมายถึงว่าเราต้องช่วยกันเพราะเราเป็นสายลูกบ้าสายแบบว่าคือเพราะนอตอเคยไปประเพณีชิงเป็ดกับเตนอตอเมื่อนานมาแล้วใครไปตามดูได้นะครับในรายการเตเฟสกับเตตะวัน นอตอกับเตเคยไปชิงเป็ดด้วยกันนอตอก็เลยไว้ใจเตในการไปแย่งชิงของแล้วก็ได้ของมาเตก็ได้ของมาเสร็จปุ๊บเตก็ไปนั่งคุยกับป่านพีทป่านทิตาแล้วก็ฟอนต์แล้วก็เดินขบวนนิดหน่อยตอนแรกไม่รู้จะทำอะไรแต่ว่าหมอหมอชวนไปหมอนั่งรถอยู่แล้วเตไปเดินใกล้ๆหมอก็เลยบอกว่าชวนไปขึ้นขี่รถก็เลยขี่รถกับหมอ
เสร็จแล้วปุ๊บก็ครั้งนี้มันเป็นฟิลว่ามาเอาติ้งเนี่ยเราจะก็เลยไม่ค่อยเดี๋ยวนะiPhone ฟิลิปปินส์ให้ไม่ใช่30 บวกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็พาเลทเสร็จไม่มีอะไรมากหรอกแต่ไม่ค่อยได้ร่วมอะไรพาเลทมากเพราะก็เดินขบวนนิดหน่อยแม่สีคือเลโก้เขาใส่เต็มที่อยู่แล้วแล้วก็เสร็จแล้วก็กลับมาที่ห้องคือครั้งนี้ห้องเป็นแบบเป็นตึกหลายๆชั้นไม่เหมือนครั้งที่แล้วที่เป็นแนวราบไงแนวนอนใช่ไหมก็เลยแบบไปเขาเรียกว่าอะไรไปรวมกลุ่มรวมก้อนกันยากกว่าเดิมเพราะมันต้องขึ้นลิฟต์อะไรเงี้ยแต่ละคนมันก็จะมีความขี้เกียจกันประมาณนึงเพราะว่าเฮ้ยเราจะบอกว่าโรงแรมบอกได้แล้วมั้งเขาบอกได้ปะคนลงรูปคนคงรู้หมดแล้วแหละโรงแรมที่ไปเนี่ยคือโรงแรมที่เตะไปตั้งแต่เด็กไปไปโรงแรมเนี่ยต้องเด็กๆตอนแบบ7 8 9 ขวบ10 11 12 13 ขวบอะเตไปทุกปีเลยเพราะว่าโรงแรมเนี่ยเป็นโรงแรมที่จัดประชุมหมอแล้วคุณหมอทั่วประเทศใช่ไหมแล้วทีเนี้ยแบบคุณป้าคุณลุงเวลาเขาไปเขาก็จะฟิลไปรวมครอบครัวแบบถึงว่ารวมไปเที่ยวกันที่นี่อะไรเงี้ยแต่ก็เลยก็เลยไปโรงแรมนี้ทุกปีฟิลไปกับคุณป้าคุณลุงนะคุณป้าคุณลุงไปประชุมหมอเราก็ตามไปด้วยแล้วก็เลยคุ้นชินกับโรงแรมนี้แล้วมันเป็นโรงแรมเดียวกับที่ถ่ายเขาเรียกว่าอะไรนะ Running Man EP ที่เตะเข้าไปซ่อนในตู้ตู้นั่นแหละที่เข้าไปซ่อนแล้วเป่านกหวีดอ่ะที่จำได้ว่าเราก็ซ่อนในตู้เย็นอ่ะคือเหมือนเราคุ้นเคยกับที่เนี่ยเราเลยมีความแบบเตะเลยกล้าเข้าไปซ่อนในอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเรื่องที่ไม่เคยเล่าหรือเคยเล่าไปแล้วก็ไม่รู้เพราะว่ามันเป็นที่ที่เราไปตั้งแต่เด็กๆอ่ะแล้วมันเลยเราเลยรู้สึกว่าเราคุ้นเคยกับที่เนี่ยแล้วช่วงนี้แบบมีเหตุที่ต้องกลับมาที่นี่บ่อยก็เลยดีใจแล้วก็เขาเหมือนเราเลยรู้จักแบบซอกมุมของโรงแรมเนี่ยยิ่งตอนถ่าย Running Man นะทุกครั้งที่ถ่าย Running Man ที่ไหนอ่ะเราจะรู้จักทุกซอกแทบจะทุกแบบรู้จักที่นั่นน่ะลึกซึ้งขึ้นเยอะมากเพราะเราต้องไปวิ่งตามหาวิ่งซ่อนวิ่งแบบเยอะอะนึกออกปะตอนกลางคืนอ่ะมันต้องแบบไปหลบซ่อนไปไล่ล่าไปอะไรเงี้ยมันเลยวิ่งทุกที่ทุกชั้นอ่ะไล่ตามหาคนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะ ห้างไหนก็ตามที่เตถ่ายที่แมนไปเตรู้สึกว่าเรารู้จักห้างนั้นดีมากแล้วก็ฟิวเจ้าถิ่นเมาภูกับปอนหน่อยเฮ้ยครั้งนี้เตอยู่กับภูกับปอนมีอยู่กับปอนตอนกลางคืนนั่งคุยกันตรงโต๊ะพี่หลาถูกพี่หลาพี่นะครับพี่หลาถูกก็นั่งคุยกันตรงนั้นเน้นหน่อยแล้วก็เจอภูแล้วก็อยู่กับภูตอนดึกๆตอนดึกๆเพิ่งเจอภูที่คือตอนแบบหัวค่ำไม่เจอภูเลยเพิ่งมีที่ตอนแรกเตไปเล่นน้ำที่ไปดูวิวที่ชายหาดมาพอขึ้นมาภูจะจับลงน้ำสระว่ายน้ำด้วยแต่ดีที่เตมีห้อยตัวประกันคือกล้องอยู่ไม่ใช่ตัวประกันห้อยเหมือนฟิลห้อยพระก็เลยบอกภูว่ามีกล้องอยู่เพิ่งเอาอย่าพาลงหงขอบคุณครับเฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณสำหรับหงลูกหงอยู่เมาส์นนแจ็คกี้หน่อยอยู่กับนนแจ็คกี้เยอะนิดนึงไม่ได้ก็เยอะประมาณนึงเพราะว่าทุกคนเห็นที่แจ็คกี้โพสใช่ไหมคือเป็นความผิดของคือเล่าไปอย่างก็เลยเพิ่งได้คุยกับแจ็คกี้เพราะตอนแรกกะจะคุยกับแจ็คกี้ตั้งแต่ตอนที่อยู่จีนแต่ว่าเราประสบภัยที่จีนที่เราเรียกรถก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้มันเลยวุ่นวายหมดเพราะแบบเพิ่งเคยเที่ยวเซี่ยงไฮ้คนเดียวครั้งแรกใช่ปะมันแบบมันวุ่นวายชีวิตไปหมดที่ทวีตบอกนะจำได้ปะที่แบบจ่ายเงินก็ไม่ได้เรียกรถก็ไม่อะไรไม่รู้ยากไปหมดทุกอย่างเลยอะก็เลยแล้วเราบอกแจ็คกี้ว่าเดี๋ยวเข้าเมืองถึงแล้วติดต่อไปหาแล้วมันก็เลยมัวแต่เนี่ยนั่งงมนู่นงมนี่ก็เลยไม่ได้ติดต่อแจ็คกี้จนแจ็คกี้ทักมาบอกว่า1 เดือนให้หลังแจ็คกี้ถามว่าเข้าเมืองเสร็จหรือยังครับซึ่งไม่รู้น้ำเสียงด้วยเพราะว่าแจ็คกี้ดูเป็นคนไม่ไม่โวยวายดูน่าจะเป็นผู้เสียงนิ่งๆก็เลยตอนที่เรากลับมาที่ห้องปุ๊บเนี่ยหลังจากที่พาเลทเสร็จแล้วเนี่ยก็เขาจะให้แยกย้ายไปทำกิจกรรมกันตามความสมัครใจใช่ไหมนิววี่เขาก็ไปอยู่กับแก๊งนิววี่เขาจะมีแก๊งของเขาก็คือแก๊งริว
ริวนิวดังและแก๊งริวดิวนะริวดิวนังริวนิวนังเนี่ยเป็นแก๊งเขาก็จะไปแบบไปออกกำลังกายกันอะไรเงี้ยไปแบบเป็นฟิลจิมโบรใช่แก๊งจิมโบรเขาจะอยู่ด้วยกันแล้วพอนิวไปกับแก๊งจิมโบรเตก็จะอยู่กับออฟเพราะว่าห้องเตกับห้องออฟกันเนี่ยเตนิวออฟกันห้องเชื่อมกันนิวเขาจะไปแบบออกกำลังกายน้อยเขาก็จะออกไปอยู่กับเพื่อนเขาอะแก๊งจริงใช่ปะน่าจะใช่ไม่รู้เป้กับใครเขาเห็นเขาแบบเดียวเขาออกไปแล้วอะน้อยก็ออกเต้กับออฟก็เลยอยู่ในห้องแบบตอนแรกคิดว่าจะอยู่ในห้องกันเฉยๆดูวิวจากบนตึกแต่ออฟบอกว่าไม่ได้ห้ามอมแก่ห้ามอะไรนะพี่เต้ละอะไรคนไทยหายไปไหนอะไรไลฟ์พี่เต้คนไทยไปไหนหมดโอเคเสร็จปุ๊บเนี่ยก็อยู่กับออฟใช่ไหมก็นั่งกันอยู่บนห้องนึงแล้วนนท์ก็ชวนขึ้นไปบนห้องนนท์ชวนไปเล่นที่ห้องก็บอกว่าเดี๋ยวไปเสร็จปุ๊บออฟบอกว่ามัน6 โมงแล้วก็แบบลงไปเดินทะเลกันก่อนแป๊บนึงดีกว่าสักพักนอนก็กลับมาแล้วก็โดนลงไปเดินทะเลกัน3 คนแล้วเดี๋ยวตั้งใจว่าเดี๋ยวจะค่อยขึ้นไปหานนท์กับแจ็คกี้ใช่ไหมเพราะนนท์กับแจ็คกี้ชวนมาปรากฏไม่ไปสักทีแต่ก็อยู่ที่ทะเลถ่ายรูปกันอยู่หันมาอีกทีนนท์แจ็คกี้เดินลงมาที่ฉาก แล้วคือประโยคสุดท้ายที่ใช้คุยกันคือเดี๋ยวขึ้นไปหาคือเดี๋ยวขึ้นไปหาจริงๆแต่ว่าขอมาดูหาดก่อนไงเสร็จปุ๊บก็เนี่ยถ่ายรูปแป๊บหนึ่งถ่ายรูปแป๊บหนึ่งแล้วก็ถ่ายรูปแป๊บหนึ่งแล้วก็อะไรต่อขึ้นแล้วก็ขึ้นห้องนี่แหละก็ไปเจอพวกแก๊งงินกับพวกโฟร์พวกเอสว่ายน้ำมันอยู่เราก็ขึ้นไปแล้วก็ไม่มีอะไรมากก็แต่งตัวอ๋อก็เนี่ยตอนแรกก็จะแต่งเป็นโมจิคือเอาแป้งมาทาหน้าแล้วลืมเอาแป้งมาลืมซื้อด้วยก็เลยไปหากินพิซซ่าที่ห้องนนท์สั่งพิซซ่ามากินกับแจ็คกี้เตยออฟก็เลยไปกินด้วยกันแล้วก็กะจะยืมสีของแจ็คตอนแรกอะกะจะยืมแป้งนนท์มาปะหน้าให้เป็นโมจิแล้วก็ทาปากให้เป็นสีแดงแล้วก็เอาเม็ดงามาแปะให้เป็นสตรอเบอรี่ตรงเนี้ย ใช่สุดท้ายก็ล้างหน้าแล้วก็เห็นว่าหน้ามันดีก็เป็นหมอมาได้ก็เลยล้มเลิกการใช้แป้งเป็นปีแรกที่เลิกการใช้แป้งในประวัติศาสตร์เอาติ้งของเตหน้าของคุณไม่เห็นมอคให้ออสตดเลยแล้วงงว่าแล้วทีเนี้ยพอเตกันจะลงไปใช่ไหมแต่หน้ามันเตกันก็ประเด็นคืออะไรรู้ไหมประเด็นคือพอเตลงอ่ะคือออฟไปก่อนแล้วเพราะเตตอนแรกเขาให้ลงไปแบบว่าเริ่มงานตั้งแต่ทุ่ม 1แต่2 ทุ่มมาเตะพวกออมก็ไปตั้งแต่ทุ่มกว่าเนี่ยแต่เตะแบบยังขี้เกียจไปเตะก็เลยอยู่ในห้องถึง2 ทุ่มกว่า2 ทุ่มเสร็จปุ๊บก็พอจะลงไปปุ๊บลืมนึกขึ้นได้อยู่คนเดียวตอนนั้นนิวเขาอยู่กับจิมโบรของเขาแล้วก็น้อยก็ไปกับออฟแล้วใช่ไหมเตะก็อยู่ห้องคนเดียวแล้วพอลงปุ๊บแล้วพอลงมานึกขึ้นมาได้ว่าไม่รู้ว่างานจัดตรงไหน ก็เลยเหมือนแบบเราเดินลงมาก็เลยงงๆก็เลยเจอซีแล้วซีก็พาแบบเดี๋ยวไปพร้อมกับผมก็ได้พี่แล้วก็เลยซีจะไปหาพวกแก๊งอ๋อซีไปแต่งตัวที่ห้องแก๊งเคออสก่อนห้องฟอร์ดบุ๊กจูมาก็เลยไปกับซีแบบนึงแล้วก็เนี่ยแหละเลยไปเจอบุกกี้แล้วให้บุกกี้ถามบุกกี้ว่ารู้ไหมว่าพี่เต้แต่งเป็นอะไรหรือบุกกี้บอกเมื่อแต่ว่าก็เลยงงว่า เลยถามว่าแก๊งเคออสมอม้ายังไงวะแล้วมันก็บอกว่าวะแล้วมันก็พวกนั้นมันก็งงว่าวะมันมอม้ายังไงวะมันก็เพิ่งมาคิดข้างหน้าแหละว่ามอม้าคือมันแล้วตอนแรกเคออสอะเคออสอีฟอร์มันนึกว่าเคออสมีตัวเคงงปะคือคือเคออสอะเต้รู้จักคำนี้ดีเพราะว่าตอนเด็กๆดูกันดั้มแล้วมันมีหุ่นกันดั้มชื่อเคออสตัวสีเขียวก็เลยรู้ว่ามันสะกดยังไง น้อยแต่งเป็นคือในยังไงที่ออฟแต่งเป็นโมดแล้วกันแต่งเป็นมานะคือตอนแรกอ่ะน้อยโทรมาตั้งแต่ก่อนมาว่าจะแต่งกับน้อยกับเตนิวออฟกันแต่งด้วยกัน4 คนไหมถามว่าน้อยจะแต่งเป็นอะไรน้อยบอกว่าแต่งเป็นมิจฉาชีพแล้วก็จะซื้อโม่งมา4 อันแต่งด้วยกันสุดท้ายน้อยที่เป็นคนคิดจะแต่งเป็นมิจฉาชีพอ่ะก็ให้ออฟแต่งแล้วก็อยู่ดีน้อยไปได้หนวดมาเนี่ยน้อยก็เป็นคนน้อยก็เปลี่ยนหน้างานเตก็เปลี่ยนหน้างาน
แต่ของเต้ไม่ได้เปลี่ยนงานเต้ไปคิดหน้างานอันนึงแล้วก็เปลี่ยนวินาทีสุดท้ายอันนึงส่วนน้อยเนี่ยน้อยเขาตั้งใจเป็นโม่งแต่ว่าเขาไปเจอหนวดมาแล้วเขาก็ไม่ แต่เมื่อกี้ว่าน้อยจะกล้าพูดว่าเป็นม้านั่งฝอยอะ น่าเกลียดดีอะเดี๋ยวค่อยเล่าต่อกันภาคสองพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าแล้วพี่นิวแต่งเป็นมอมึงไปเล่นกับพิธาเห็นละนิวบอกแล้วแต่งเป็นมึงแต่เอากระจกมาส่องเนี่ยสวัสดีค่ะพี่เตลือพี่แจมเอาติ้งโอ้โหต้องใช้เวลาหลายนาทีอะครับเดี๋ยวมันจะดึกเกินนะสิเพราะถ้าเออโอ้ Hi from Colombia อุ้ยจริงๆจบเลยน้องลูกซีเป็นคนขี้อ้อนน้องลูกซีน้องจูจูก็คือต้องเยอะพอๆกับแจนแจนนะครับนานมากเดี๋ยวค่อยเมาในสเปซกันวันนี้พอหอมปากหอมคอมานี่มังกรสนุกไหมมานี่มังกรคืออะไรครับพวกนี้มีงานเช้าเบิร์จ้าใช่ครับมีงาน7 โมงเช้าก็เลยต้องมานอนต่างจังหวัดเพราะไม่อยากตื่นเช้าอยากใส่ฟิลเตอร์เหมือนกันนะแต่ว่าเพราะว่าเวลาเตใส่ฟิลเตอร์ในต่ออะแล้วหน้ามันชอบเกินที่ขอไปอ่ะเข้าใจป่ะทุกคนมันชอบไหนลองใส่ดูอ่ะมันเกินอ่ะแล้วเราก็มันจะดูงงอ่ะดูนะ1 2 3ไหนอ่ะใส่ฟิลเตอร์ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ไม่ค่อยชอบเลยอ่ะใส่หน่อยก็ได้ก่อนจบไลฟ์ใส่นิดนึง คุณอยู่คนเดียวหรือพีใช่ค่ะรีวิวเอาติ้ง My Melo นี้กับวินมอสกายคืออะไรครับวินเมสกายหรอ What do you like to eat in Singapore spicy crab or chili crab chili crab chili crab มิงกลาบาอยู่กับแล้วก็งั้นอีกมาอีกนิดนึงก็ได้แล้วก็พอเตออกไปแต่งหน้าล้างหน้าเสร็จออกไปตีมหน้ามันเสร็จปุ๊บใช่ไหมคือน้ำมันก็เริ่มเข้าตาพอมันเริ่มเข้าตามันแสบตาแล้วเตก็แบบกินพิซซ่ามาแล้วด้วยก็เลยไม่รู้จะกินอะไรในงานก็แบบนั่งๆแล้วมันก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะก็เลยไปถึง2 ทุ่มกว่าๆใช่ไหมสัก3 ทุ่มมั้งก็กลับหรือจำเท่าไหร่ประมาณ3 ทุ่มอ่ะก็กลับมาที่ห้องแล้วก็ก็เลยแล้วหินก็ยังอยู่ในงานแล้วเต้ก็เลยกลับมาแล้วก็นั่งเล่นนู่นเล่นนี่แล้วก็พอนอนเล่นอย่างเงี้ยมันจะชอบแบบมีความง่วงๆตอนช่วงที่เราไม่ได้จะนอนนึกออกป่ะตอนหัวค่ำอะก็เริ่มอย่างเงี้ยละเริ่มละแล้วก็กายก็โทรมาถามพอดีว่ากายก็ถามพอดีว่าจะออกอีกไหมอะไรเงี้ยบอกว่าถ้าออกไปเดี๋ยวไปพร้อมกันจะได้แบบจะได้มีเพื่อนไปก็เลยนั่งพักจนอิ่มหนำแล้วก็โทรไปหากายบอกว่าพร้อมออกอีกทีหนึ่งตอน5 ทุ่มกว่าเพราะว่าคุยกันแล้วว่าควรออกดีกว่าเพราะนานๆจะมีเอาติ้งทีไปใช้ชีวิตหน่อยก็เลยออกตกลงเปรมกินข้าวกับพี่ศักดิ์ไหมคือจะนัดเพราะว่าเตเปรมศักดิ์เนี่ยกินแซ่บเหมือนกันหมด3 คนคือเปรมบอกว่าเปรมกินแซ่บมากเพราะเปรมเป็นลูกอีสานI just knew you and Khalil are friends. Yes, he's my friend. We knew each other like 5 or 6 years ago. 6 or 7 years ago.
think yeah we shooting the same show at Nagoya yeah it's called running I know running man find the wasabi yeah น้องเปรมกินเผ็ดมากพี่เตจริงเหรอครับเดี๋ยวต้องไปชาเลนจ์หน่อยละเฮ้ยจริงเหรอแต่มันชอบเป็นอย่างเงี้ยหน้าตาคนที่ไม่ดูไม่กินเผ็ดอะมันจะกินเผ็ดเปรมมาดูไม่กินเผ็ดนะจริงเหรอเดี๋ยวต้องไปกินเผ็ดกับน้องเปรมละมีทริปอีกไหมครับปีนี้อยากถ่ายรูปอยากมีเพื่อนๆนัดไว้เต็มเลยครับแต่ว่าไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่าวาซาบิโอเคครับ so international fan you understand what I say no พี่เต้หายโกรธหมดจริงยังหายแล้วหายแล้วก็ได้แต่ล่าสุดใน Twitter เขาชูนิ้วอีกแล้วก็กลัวเพิ่มขึ้นไปนิดนึงตอนแรกหายละในเอาติ้งเหมือนจะดีขึ้นเยอะละหายละไปเข้าป่ากับหมอเหน่งอยากไปมากหมอเหน่งอยู่อเมริกาใช่ไหมโอ้ซอบีเวลาทำไมคือรถจะบอกว่ารถทำไมเปรมถึงเห็นร้านวิสาเพราะรถเรานั่งรถไปคันเดียวกันแล้วรถเราเป็นรถที่คุยกันสนุกมากก็คือมีแก๊งเนี่ยเตนิวออฟกันเจเจเลโอบุญเปรมแจนจริงๆกระปุกไซซีหมอจิมอะไรพวกเนี้ยคือแบบว่ามันก็แล้วมีใครนะมีมิ้นมีนีโอมีอะไรเงี้ยคือตรงนั้นคุยกันสนุกมากแล้วก็แบบเนี่ยคุยกันแบบมันคุยกันตลกมากๆเลยอะแบบน้อยเขาชอบตลกเวลาคุยอย่างนั้นแต่ว่าเราบนขึ้นเวทีเขาจะชอบติดแกรมแล้วน้อยก็คุยเล่นกับพี่ศักดิ์อะไรเงี้ยเอ้ยคุยเล่นกับเปรมตลกมากรถม่วนจอยก็เริ่มชินกับหน้าฟิลเตอร์แล้วเหมือนกันนะก็หล่อดีนะสรุปที่มิวมีมิวด้วยใช่สรุปที่บิวมิวให้แค่ตอนจูพูดเลยไม่ได้ผลใช่ไหมได้ผลทุกครั้งที่ทำอย่าไปบอกมันทุกครั้งที่ทำมันจะอยู่ไม่ไหวพี่เต้มีความคิดจะเปลี่ยนโปรไฟล์ไหมยังเลยครับ Hi from Peru Hi Peru หุ้ยเส้นที่หน้าผากฟิลเตอร์น้องงินมากแม่ครับไปขำคลิปที่ปุลงอะเอาพูดจริงว่าตอนนั้นยอมรับก็ได้ว่ามีความเรามูนิดๆยอมรับคนอื่นไม่รู้หรอกแต่เราอะมีแล้วก็เจอภูก็เลยบอกภูมันมีบทหนึ่งเพราะเลยเหมือนเรียกภูอย่างนี้ใช่ปะก็เลยอยู่ดีพอตอนนั้นก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าแบบมันมีบทหนึ่งที่บอกว่าแม่ครับแม่ครับภูติดยาเหมือนเป็นละครสมัยเด็กๆที่เราดูใช่ไหมแล้วก็แล้วเรามีอยู่วันหนึ่งที่ไปออกรายการลองข้ามกำแพงแต่เขาไม่ได้ตัดออกกับฟอร์ดบุ๊กอะไรเงี้ยแล้วตอนที่เขาให้ใบพี่เติ้ลมาหลังฟอร์ดบุ๊กใช่ไหมก็เลยกะจะบอกว่าเขามีประโยคไอคอนิกที่พูดในซีรีส์เพราะพี่เติ้ลเป็นคนเล่นบทนั้นเขามีบทไอคอนิกที่พูดในซีรีส์ด้วยแต่เราพูดไม่ได้ไงว่าบทอะไรเพราะเดี๋ยวถ้าบอกเขาก็ฟอร์ดบุ๊กก็จะทายถูกแต่พอตอนหลังพอเฉลยเขาฟอร์ดบุ๊กก็มาถามว่าบทพูดคือบทอะไรพี่เตของพี่เติ้ลคือฟอร์ดบุ๊กอาจจะดูเกิดไม่ทันแต่ก็บอกว่าก็บทนี่ไงแม่พูดติดยาแล้วมันเหมือนผิดไงมันซึ่งแบบแล้วพอคิดว่าแบบแม่พูดติดไม่ใช่ผู้แม่ติดยาคือจริงๆมันต้องแม่พูดติดยาใช่ไหมแต่ตอนนั้นเต้บอกฟอร์ดกับบุ๊กว่าผู้แม่ติดยา
ก็เลยพี่เต้พูดพม่าหน่อยเจสุตินบะเดก็เลยเนี่ยแหละเป็นที่มาของนั้นแล้วพอเราพูดอันนั้นอีจูมันก็ไปเรื่อยมันก็เต้ติดพูดติดเต้บ้าบออะไรของมันก็ไม่รู้วันนั้นเจอที่ศาลหลักเมืองแล้วอุ้ยอ๋อเราที่เราเจอกันที่เราไปไหว้ศาลหลักเมืองด้วยกันใช่ไหมครับพี่น็อตออกจากงานแล้วอุ้ยขอให้พี่น็อตได้งานใหม่เร็วๆนะครับขอให้ได้งานใหม่เลิศกว่างานเดิมเยอะๆเลยอยากเจอพี่เต้ตัวจริงไว้มาเจอสิครับไว้มาหาพี่เต้ที่งานเลยพี่เต้ช็อปเสื้อผ้ามาได้กี่ตัวโหแบกปวดหลังอะวันนั้นอะพูดจริงแล้วพอซื้อไปได้สักพักอะคือจูเป็นคนมันชอบบิวให้ซื้อใช่ไหมแล้วก็เราก็เป็นเองแหละแต่ว่าพอมันพูดประโยคนึงขึ้นมาเราก็เลยช็อกไปเลยอะไม่ได้ช็อกเราก็เลยแบบมันอึ้งไปเลยแล้วก็พิจารณาตัวเองว่าเฮ้ยเราเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเราก็เลยหลังจากที่พอมันพูดประโยคนั้นเราก็เลยหยุดช็อปไปเลยคือมันต้องเดินหลายๆแถวใช่ไหมเราซึ่งพอเดินแค่ล็อกแรก2 ล็อกแรกเราก็เสียเงินไปเยอะแล้วอะแล้วพอมันพูดว่าได้เป็น impulsive buyer อะไรเนี่ย impulsive buyer ก็เลยก็เลยงงไปเลยแล้วก็ไม่ซื้อเลยพี่เตพูดภาษาพม่าเก่งพูดอยู่คำเดียวเอาพูดอีกก็ได้เจตาเจตาเวตาวันนี้กินเจตามาเจตาเวตาเดี๋ยวแต่พรุ่งนี้จะกินพาซูนซีบานในก้าววาลาแต่พูดได้ไม่กี่คำเพราะว่าเรียนแค่พม่า1เลยครับหนูเห็นพี่เดินถือขวดจู้ถือแก้วถือขวดเพราะว่าเราทำซุ่มซ่ามแล้วเราไปทำแก้วพิธา6ทั้งแก้วเลยเราก็เลยต้องไปต้องไปชดใช้พูดได้กี่ภาษาพูดได้อ่า2.3ภาษาเป็นภาษาไทยอะพูดได้1ภาษาละอังกฤษพูดได้0.7ภาษาแล้วก็พม่าพูดอีก0.2รูอีก0.1อะไรอีกอะครบยังเรียนกับอาจารย์ลลิตาใช่ไหมเรียนอะไรครับพม่าเหรอพม่าเรียนกับอาจารย์ชื่อสยามาดอตันตันเมียนครับสยามาดอตันตันเมียนพี่เต้รีแคปตอนพี่จูทีเลยอันนี้พูดจริงนะพี่เต้ไม่รู้ตัวเลยจริงเหมือนมันอาจจะชุดช่วงอะไรไม่รู้ว่าถีบตอนไหนไม่รู้ว่าแต่ว่าแม่ยูเล่าให้ฟังว่าวิ่งพอถีบเสร็จก็วิ่งไล่กันเราก็แม่ก็เลยแบบวิ่งไล่อะไรกันอะไรเงี้ยแบบแต่จำไม่ได้เลยจำอะไรไม่ได้เลยจำได้แค่ตอนแบบบอกว่าจะกลับแล้วแล้วก็กลับกี่โมงกลับอะไรเงี้ยจำได้แต่ว่าตอนที่โดนถีบไม่รู้ตัวว่าโดนถีบด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่ารีแอคยังไงด้วยงงอ่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไง หัวที่หมกวันเสาร์อ๋อมันไม่เจ็บเลยมันอาจจะโดนตรงจุดหัวแข็งของเตมั้งครับก็เลยไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่อยากดูหมาเห่าแล้วฝากด้วยนะครับพี่โต้กล้ามใหญ่ปะจะบอกว่าวันนั้นมีซีนที่พี่โต้กล้ามใหญ่มากซีนหนึ่งกล้ามใหญ่อยู่ซีนเดียวนอกนั้นกล้ามเล็กหมดเลยแล้วไปโดนมัดรวมกับจูได้ไงโดนมัดรวมกับจูคืออะไรครับพี่เต้นี่คือเสียงเลือดของเด็กๆเด็กๆพูดคำนี้กันหลายคนมากเด็กใหม่ๆที่แบบที่มาเข้าค่ายแล้วเราไม่ยังไม่สนิทกันแล้วเขาเดินเจอเตเขาก็พี่เตนั่นคือเสียงทุกคนร้องกันระงมเลยพี่เตจะนอนแล้วดีกว่ารักเตนะครับรักเหมือนกันนะครับพี่ซูยี่ I feel like my brother glad to be your brother
สยางรักพี่โตแต่รักพี่เตมากกว่าพี่เตได้ไปวิ่งสวนไหมครับช่วงนี้ไม่ได้ไปเลยครับสวนพี่เตวิ่งแล้วพี่เตชอบพี่เตขาโกงอ่ะพี่เตเลยเจ็บเข่าเวลาวิ่งก็เลยไม่ค่อยได้วิ่ง Anna Gorenstein bener Aka สั่งดื้อไหม่สั่งไม่ดื้อเลยครับส่วนมาของปีหน้าอูฟูไหมครับอูฟูคืออะไรครับเมียนมาแฟนค่ะไฮฟิลิปปินส์แฟนไฮฝันดีครับอโลเทคาครับอลากิสยานฝันดีนะครับพี่เนอร์อาน่าไฮเปรูเต้เป็นลูกครึ่งพม่าเหรอไม่ใช่ครับพี่เต้เป็นลูกครึ่งไทยจีนนะแม่เป็นคนจีนอากงอาม่ามาจากจีนส่วนพ่อคุณปู่เป็นคนไทยครับคุณปู่เป็นคนไทยมาจากสุโขทัยส่วนคุณย่าเป็นครึ่งไทยครึ่งจีนเหมือนกันย่าเป็นครึ่งไทยครึ่งจีนปู่เป็นไทยแท้แม่เป็นจีนที่อากงอาม่าเป็นจีนแต่พลังปู่แรงมากๆพลังปู่แท้แรงมากก็แม่พูดภาษาจีนแต้จิ๋วกับอาม่าถึงชอบได้ยินตอนเด็กๆไงคิดถึงเหมือนกันครับโอเคพี่เตไปนอนแล้วดีกว่าทำไมมีช้างอยู่บนหัวครับก็ฟิลเตอร์ไงครับฟิลเตอร์ช้างใครส่งช้างมาให้เนี่ยกี่บาทเนี่ยฟิลเตอร์ช้างเนี่ยโอเคไปละกูนายครับทุกคน Sweet dream Good night everyone Oh Where's fridge เฮ้ยทำไมตู้เย็นทำไมไม่เย็นอ่ะ Hey What happening What happening with the fridge อกไก่เสียแน่นอนอย่างนี้อกไก่เสียแน่นอนเฮ้ยตู้เย็นเสียชิบปุ่นละเหม็นด้วยอ่ะสวัสดีครับคือตู้เย็นในห้องเสียครับแล้วพอดีผมมีอกไก่ที่มันจะเสียได้ถ้าฝากไปแช่ได้ไหมครับได้หมดเลยแต่คือตอนนี้ต้องการแช่ที่มันแบบหรือว่าจะมีข้างล่างรีเซพชันมีตู้เย็นให้แช่ก็ได้นะถ้าจะไม่อยากขนเพราะผมอยู่ชั้น4อ่ะถ้าไม่อยากขนขึ้นมาแล้วเดี๋ยวตอนเช้าตอนออกผมค่อยไปรับก็ได้เลยมีตู้เย็นให้แช่เลยพอผมได้ช่องฟรีซเลยก็ได้ครับฟรีซเลยผมว่าไม่ต้องก็ได้เพราะว่าจะได้ไม่ต้องแบกขึ้นมาหนักไม่ยกเอาได้ครับเดี๋ยวให้น้องขึ้นมารับเลยนะครับแล้วสองขวดเลยครับเป็นเครื่องดื่ม2 ขวดขอบคุณมากครับฟรีซก็ธรรมดาได้หมดเลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับเรียบร้อย
อกไก่ยี่ห้ออะไรยี่ห้อเนี้ยเนี่ยยังไม่มีคนตรวจแต่ว่าแต่รู้สึกได้ว่าไม่รู้หรอกนะมันถึงหรือเปล่าแต่ว่าอ่า feeling มันสากและมันข้นแต่มันเคลมไม่ถึงเคลมแค่48เคลมไม่ถึงแบรนด์พวกที่มันเคลม60แต่ว่ามันสากและข้นกว่าแบรนด์นั้นอีกอ่ะก็เลยรู้สึกว่าอย่างน้อยถ้าจะไม่ถึงมันก็คงต้องมีเยอะกว่าแหละแต่รู้สึกแย่มากจะบอกว่าเรื่องเนี้ยแย่กว่าเคสแบบ ไม่ตรงแบบบางเคสเขาเรียกว่าอะไรดีอะจริงๆการไม่ตรงเคลมแบบเนี้ยมันเป็นการไม่ตรงเคลมในเชิงโภชนาการนะทุกคนมันไม่ใช่การไม่ตรงเคลมในเชิงแบบแบบความรู้สึกอะไรเงี้ยมันคือการไม่ตรงเคลมในเชิงแบบตัวเลขของโภชนาการเลยแบบน้ำตาลเกินมาเป็นหลาย100%หรือว่าโปรตีนน้อยกว่าเดิมเกิน50%อะไรเงี้ยซึ่งมันแย่มากมันแย่มากๆ จริงแล้วเต้กินเป็นแบบไม่รู้ถึง1,000 ขวดหรือเปล่าเพราะสมมตินะมีช่วงหนึ่งก็จะกินทุกวันสมมตินะอย่างน้อยวันละขวดเลยถ้าวันไหนเล่นคือเล่นฟิตเนสมีช่วงเล่นบ่อยมากก็กินวันละ2 ขวดหลังๆเนี่ยพอปีที่แล้วเริ่มรู้ว่ามีคนตรวจแล้วบอกว่ามันไม่ถึงนะก็พอรู้สึกว่าไม่ถึงปุ๊บเราก็ตีว่ามันสัก3 ถึง 40เราก็เลยกิน3 ขวดแล้วขวดหนึ่งประมาณ89 บาท70 89อะไรเงี้ยกิน3 ขวดเพื่อให้มันถึงเพราะว่าเราคิดว่ายังไงน้ำตาลก็น้อยอยู่แล้วแล้วก็ ถ้ามันไม่ถึงโปรตีนสัก30 40สตี30 403 ขวดก็ร้อยประมาณ100 120อะไรเงี้ยปรากฏมันแย่ทุกคนแล้วซื้อคิดดูเดี๋ยวบางวันกิน3 ขวดอย่างเงี้ยหลายๆวันกิน3 ขวดไม่ใช่บางวันแบบจะเบ็ดเสร็จกินแล้วกินมาแล้วกี่ปีไม่รู้คือกินเป็นจะแบบถึง1,000 ขวดหรือเปล่าไม่รู้เลยหลายร้อยหลายร้อยมากๆแน่ๆพี่เต้อยู่ไหนอยู่ต่างจังหวัดครับ พี่ได้ถ่ายต่างจังหวัด2 วันครับอยู่2 วันแต่ถ่ายวันเดียวครับพี่พูดพม่าได้ไงพี่เต้เคยเรียนพม่าที่จุฬาครับสมัยเป็นวิชาเลือกครับใช่แต่เรียนแค่พม่า1นะถ่ายสกาสลาเกตครับสลาเกตลาดหูโอเคครับผมครับฝากอันนี้เป็นแบบมันจะเสียได้ถ้าไม่เย็นเดี๋ยวผมฝากแชร์หน่อยผมแล้วเดี๋ยวตอนออกผมไปขอที่ reception นะขอบคุณมากครับ done okay หมดแล้วเนี่ยเต็มเลยนี่เต็มหนักหน้าไม่ขัดฟันโลออมิชิคิวส์ล้างหน้าก่อนก็สนิทกันมาก
ตกกระจกใช่จิ้งจกเปล่าเธอใช่จิ้งจกหรือเปล่าไม่ใช่หรือเธอเป็นตุ๊กตุ๊กหรือเธอเป็นตุ๊กแกใช่ให้เปลี่ยนสีใช่เนี่ยหมอฟันบอกให้แปรงแบบอะไรอย่างเงี้ยออกมาแล้วมันไม่ถนัดนะนะแบบเงี้ยขึ้นเนี่ยซึ่งแต่ก่อนเราทำเนี่ยซึ่งมันผิดทำไมมันฟันเหมือนยากทำไมที่หมอฟันสอนอะทุกคนว่าไหมใกล้ๆกล่องนอนหน่อยโอครับแข็งๆนะหนูเหนื่อยมากเลยเหรอพี่เด็กไม่เหนื่อยมากครับตรงนี้เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณครับทางกุด Can you sing Myanmar song? Yes, I can. Only one song. Only one song. That's Siyama song that I used to sing for you guys a long time ago. Will you still remember? I'm not sure I sing it right, but it's the only song I can sing. เนี่ยสยามมาซอนที่ไอบอกโหขอใจในการเล่นหมอสู้ๆนะครับเล่นหมอหนักมากใช่ไหมสภาพพี่เตดูให้กำลังใจใครได้เหรอดูสิเนี่ยมันต้องมาล้างหน้าทุกคนก็ต้องล้างหน้าดีกว่าหมอก็ต้องล้างหน้าใช่ไหมก็ขอให้หมดวันล้างหน้านอนเราได้รีเซ็ตพลังงานชีวิตใหม่ทุกวันตื่นไปพร้อมมี energy ในการเรียนใหม่แล้วก็มี passion ในการเป็นคุณหมอที่น่ารักต่อไปนะครับช่วยครับคุณหมอ
ไม่ค่อยชอบออกกล้องเต็มๆอะชอบออกแค่นิดเดียวเอาฟิลเตอร์ออกดีกว่าไม่ชอบฟิลเตอร์ออกไงวะเฮ้ยเมื่อวานขอบคุณสำหรับการล้างหน้าด้วยเมื่อวานทำยังไงถึงจะเอาฟิลเตอร์ออกหรือมันออกไปแล้ววะไม่เป็นไรช่างมันผอมไหมทุกคนช่วงนี้ดูพี่โตโต้แขนเล็กแล้วในเรื่องพี่โตโต้แขนใหญ่มากดูตอนนี้เหลือตัวแค่นี้ขอกำลังใจในการทำงานวันอาทิตย์หน่อยโอ้วันอาทิตย์ทำงานแล้วอุ๊ยขอบคุณครับขยันมากเลย ขอให้รวยๆนะครับ ขอให้มีรายจ่ายทำงานทุกวันแล้วก็ได้เลื่อนขั้นได้อัปเกรดนะแล้วเช็ดทำไมเดี๋ยวก็อาบน้ำนี่นะไปละไปอาบน้ำก่อนบ๊ายบาย